ตำทะเลต้องใส่อะไรโรยข้างบนอีกท็อปปิ้งปลาแห้งดูคกนี่เป็นตะครังไหมครังบอกแล้วแซ่บอยู่มีท็อปปิ้งหลายชนิดนะคะ3 อย่างนะเดี๋ยวถือให้แม่ค้าตำต่อไปไม่ต้องออกจากคกเป็นแซ่บอีหลีสุปานี้มะสุปานี้เอาเนื้อทอดไอ้ลูกชิ้นเนื้อทอดไหมอันนี้อันทางคุณเพิ่นได้ไปต้องไปนั่งพุ่นนี่ครับเอาทางคุณเอาไปเพิ่นก่อน ไหนวันนี้คุณจ้าเอาไปให้เพิ่นก่อน เอา ตัวนี้ไหมไปให้เพิ่นก่อนมีแล้วเพิ่นได้ไปบ่ได้แล้วว่าไม่นี่เอายับมันทีแล้วพวกนี้สิบ่ถึงเอาตัวนี้ออกไปแล้วตัวนี้ออกมันคืออะไรครับมันคือตำทะเลตามที่ขอไม้หนึ่งเอาคือมีปลาแดกบองมาร่วมหุ่มอยู่กับพวกเราเนี่ยมิกซ์ yes sir นี่เลยเฉียดเทียมยังไม่ชิมเลยครับเทียมเดี๋ยวชิมก่อนนะเอาชิมซื้อชานเพราะว่าน้องเขาเอาบ่วงหรือช้อนเอาช้อนหาอะไรบ่วงคืออะไรคะบ่วงคืออะไรเดี๋ยวนะคะมีหอยมีท็อปปิ้ง3 ชนิดนะคะมีหอยมีปลาผักดองก็ให้ได้เนาะอร่อยอยู่ดูครับออกนี่คือ คนที่หล่อๆเขาก็จะกินอาหารแบบนี้นะคะฟินมากจอยมามันเยี่ยมอร่อยก็ได้อยู่อร่อยดี